ร้องเนี่ยอันนี้ลงใกล้ไปยอมมาเถอะน้องนึงเมียนถึงมันปีตอนนี้จะลงอันนั้นอันนั้นกว่าปืนมอดนี่เนาะให้มือจอนั่งเพื่อนจะใช้น้องวะบางขนาดนี้เห็นไหมมันไอ้ดอกกระรองแจ้งเนี่ยดับปนังไอ้มีบังกูได้